สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการออกเสียงสูงและต่ำนะคะ เริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะ Turn on a new car Can you see Why did he leave May I borrow it She likes to play tennis Are we leaving ค่ะ แล้วก็มาเริ่มที่คำศัพท์เลยนะคะ Case Couches Desks Watches Maze Placed ค่ะ แล้วก็คำศัพท์ในแผ่นที่ 2 นะคะ Studied Stopped Played Washed Followed Cleaned และคำศัพท์แผ่นสุดท้ายนะคะ Couches Founded Blurred Needed Loved Hunt ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ